สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนเข้าบสู่ช anel แฟนบอยเย่กับเย่เย่คอนเทนต์คลิปนี้นะจ๊ะจะเป็นการรีแคปนะครับ Love you my I love you teacher อ่าเลิฟยูล่ะ เฉยๆไม่มีไอ Love you teacher love you ค่ะ love you love you teacher ผิดค่ะคุณต้องเริ่มด้วยคำว่าโดเรมอนตอน รับคุ Love ณเจ้า You เล่ห์เหรอ Teacher Love you teacher แต่ชอบมาก I do agree ตึ้ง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 วันแล้วนี้ก็ค่อยมาอย่างเงี้ยเสียดายอย่างที่บอกว่าเสียดายถ้าป้ามาจะได้แบบคุยกันต่อเนื้อเรื่องที่เราคาดเดาจากอีพีที่แล้วเรื่องปม DID ใดๆตสรุปส่างรุปก็คือคือดีดีเนาะคือสังแล้วเกตได้ว่าวันนี้มันมีจิตแพทย์เข้ามาหรือนักบำบัดเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการแพทย์หญิงเข้ามาบรรยายใดๆเพื่อให้แต่ความสอดคล้องในสิ่งที่เราคิดที่คุณหมอพูดเขาอะไรเอจจิ้งนะอะไรเอๆจนะเขาเป็น age regression ก็เลยไม่แน่ใจว่าแสดงคำว่า ว่ามัน age เออ regression กับเนี่ยมันกับ DID มันต่างกันหรือเปล่า มันต่างกันยังไงนี่เราก็ไม่มีโนเลจอะไรพวกนี้เนาะเออืมอเพราะว่าถ้า age สมมติเป็น regression DID คืออ่ะสภาวะที่จิตใจและพฤติกรรมของบุคคลกลับไปแสดงออกเหมือนเด็กและวัยอ่อนวัยกว่าวัยจริงชั่วคราวเป็นกลไกปกอ๋อป้องตัวเองของจิตใจเมื่อรับมือกับความเครียดรุนแรงบาดแผลทางใจหรือ trauma หรือความวิตกกังวลโดยการเปลี่ยนไปพึ่งความรู้สึกความปลอดภัยในแบบอดีตอ๋อก็แสดงว่าไม่ใช่ DID สิถ้าฟังแบบคือเนี้ยมันเป็นถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมันเป็นเหมือนกับ defense mechanism อันหนึ่งที่เหมือนกับเวลา DID มันก็คือเขาสร้างไม่ได้สร้างสร้างตัวเขาไม่ได้สร้างบุตนขึ้นมา คลิกใหม่ขึ้นเอมาอเขาไม่ได้สร้างบุคเขาแค่เป็น ลิกใหม่ protection ขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอเพราะว่าไม่เป็นไรย้อนตอนเดี๋ยวรอแรกอ่ะที่แจกไว้ก่อนคิดอ่ะย้อนวัยเขาแค่ย้อนเขาจแค่อนวาย้อนไปยเพราะตอนแรกที่คิดถ้าสมมติเป็น DID จริงๆอ่ะแสดงว่าแล้วพี่แม่บอกอ่ะตอนเด็กอ่ะเป็นคิดสั้นน้องซันมาก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นโซล่าที่หลังแสดงว่าโซล่าเป็นบุคลิกที่สร้างขึ้นมาใหม่นะ ฉันอยากจะตีแม่วันนี้พอพูดถึงแม่ปุ๊บ คุณแม่ฉันคะเดาได้ว่าแม่อมอะไรไว้แล้วแม่ไม่ยอมมา ขายนั่งรถมาตั้งไกลแต่แฮนดี้บอกจะเล่าไว้หมดเขาจะได้ไปรักษาเอาไม่นี่ไงลูกได้ก็มาทำเรื่องเค้กให้ไงทำอะไรต่ออะไรงให้ตามงค่ะคำสั่งลูกงงไปหมอืมดค่ะผิดเหรอคะคือมันสำคัญต่อการรักษากับคุณแม่ ถูก แล้วมันสำคัญมันสำคัญต่อการรักษาคุณแม่ต้องพูดมาให้หมดค่ะฉันเลยไปคุณงงว่าแม่จะอมถามคุณแม่เอาค่ะพลังไม่ได้ฉันเลยงงว่าแม่มาเพื่อเอาเค้กมาให้อย่างเดียวนึกว่ามาบอกจะบอกข้อมูลนู่นนั่นนี่พบแม่อุตส่าห์ถามย้ำแล้วด้วยนะก็ไม่บอกแค่เมื่อก่อนเขาฉันผิดชื่อซันแล้วด้วยหรือเขาเปลี่ยนชื่อเอาแล้วก็อุตจบเลยส่าห์อุตส่าห์โทรหาแล้วนะโอ้ยติดมีเหตุการณ์เข้ามาติดคุยไม่ได้โอ้โทรศัพท์เสียอีกแต่ไม่แล้วยอมใช้มาถึงที่โทรศัพท์โซเนาะแล้วล่ามาถึงที่ทีนี้อันแต่นี้มาถึงที่ทำไมโทรศัพท์โซล่าก็ไม่ยอมโทรอ่ะเขาอาจจะบอกอาจจะปูมาแบบว่าเฮ้ยแม่จะได้มาเฮ้ยพอแม่มาตอนดูแบบแม่มาละเดี๋ยวต้องมันจะต้องแบบโป๊ะละเอ้าไม่ ตอนเดาที่ไปว่าพูดตอนะนที่พูดหน้าห้องบอกว่าแม่มีเรื่องสำคัญกว่าที่จะต้องพูดที่จะต้องบอกอันนั้นเขาแล้วก็แม่เราก็แยกกันโอ้โหตายแล้วแน่นอนเลยแม่ต้องมาเล่าเหตุการณ์ในสมัยอดีตสรุปเราคือตั้งโอ้เอาเค้ตั้งโหฟังกมาวางตอนนั้นฉันคิดวันเกิดใครวะฉันไม่ได้คิดว่าเขาแอมาทนนิเวอร์ซาำครีเค้รบรอบแทนกลูกนะแอนนิเวอร์ซารีฉันเค้กวันเกิดใครวะ ใช่ใช่ใช่คิดเหมือนกันเอ้ยคิดเหมือนกันคิดเหมือนกันแต่ว่าตอนที่เปิดคลิปน่ะอืมนึกถึงเดเลเตอร์ไหมเดแรเลเตอร์งมากวิ่งเข้าไปในหัวเลยนะจูกแรงมากซีนที่แอนทองเป็นคนพูดในคลิปเหรอ ไม่แอนทอเป็นคนเปิดคลิปใช่ป่ะแอนทองเป็นคนเปิดคลิปแอนทองเป็นคเอนเปิดคลิปอมันวนเข้าไปในหัวเลยว่าอุ้ยมีดราม่าขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างโบเงี้ยราณเนาะ อุ้ย 8,000เอ้าหมดเลยนะตรงเนี้ยไม่หคุมายถึงณไม่มีว่าเอาตสิทธิ์พูดรง คำนี้ค่ะเรื่องอะไรเหรอฉันไม่เคยดูฉันจะบอกว่าอะไรรู้มามันเหมือนว่า ฉันเป็นคนนักแสดงคนนั้นเองนะ แรงมากฉันเป็นคนเขียนบทเรื่องนั้น The Letter ผ่าผู้เล่นไม่ใช่เอาใหม่คือเอาตรงๆมาดูครั้งแรกรู้สึกว่าอุยตายละกู
ตายหาแล้วรู้สึกเหมือนกูอ่านเจ้าชายน้อยครั้งแรกเลยว่ะ เรียกว่า ทำไมอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจ อื อ๋อ ม เหรออาจจะใช่นะครั้งแร มัน กจะ เป็ ไม่ น เข้าใจเหรอ มันเป็นวรรณกรรมเด็กที่แบบโอ้โหทำไมเข้าใจยากขนาดนี้วะอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยอ่า มันดูปุ๊บแล้วแบบมันดูแบบว่ามันเป็นวรรณกรรมคือโทนสีวิธีเล่าอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันดูแบบสนุกสนานจังเลยดูน่าสนุกจังเลยอ่ะไม่เข้าใจ ขนาดพี่ปออย่าว่าแต่พี่ปอนเลยเนี่ยเรามันดู EP 3แล้วเรายังไม่เข้าใจเลยไม่เห็นหรือเมื่อกี้ที่ลุงบอกว่าอ้าวก็ไม่ได้นมันจะ อนตอนกลางคืน question ไงใช่ที่ลุงบอกว่าคือเนี่ยไม่ได้นอนคือ ลุงยังเข้าใจว่าอ๋อตอนกลางคืนมันได้นอนไงแต่มันตื่นมาปุ๊บเป็นซันปุ๊บก็ให้ซันไปนอนหลับแป๊บหนึ่งแล้วก็ปลุกขึ้นมาเป็นโซล่าร่างกายมันได้พักอะยังไงร่างกายมันก็ได้พักอะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปคืออ้าว ไม่ได้นอนเล8 ชั่วย โมงตอนไหนก่อนอย่างเงี้ยเห็นไหมฉันยังงงคือแล้วจากเท่าการตีคที่เห็นคือมันวามที่แบบแค่เอาหัวงง แบบป๊อกลงไปคือเราก็อืตื่นเลยไงเขามันก็เท่ากับเราก็ลาอ่ะกต่อก็มันก็เลยกลายมาเป็นแบบว่ามันเหมือนอ่านเจ้าชายน้อยอ่ะแล้วมันกำลังแบบเอ๊ะอีนักบินมันคืออะไรวะอีหมับตายหาแล้วกูอีไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจใดๆเลย แล้วพออืมมาเล่าแบบเนี้ยปุ๊บมันเลยกลายมาเป็นแบบกูตีความผิดปะวันเนี้ยนึกออกไหมอย่างที่อ้นบอกอ่ะสรุปได้นอนไม่ได้นอนกูตีความผิดปะวันเพราะเนี้ยนึกออกไหมเพราะตอนแรกเราดูแล้วได้นอนตลอดในตอนกลางอ่ะคืนน่ะตอนเออ กลางคืนได้นอนนะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วปลุกไปวิ่งวิ่งจอ่านเหนื่อยแล้วก็ให้นอนกลางวันแล้วก็อ่าปลุกขึ้นมากับเนี่ยแล้วกลับไปตอนกลางคืนอ่าไปนออ่านที่ห้องแล้วก็ตื่นขึ้นมาวิ่งอย่างเงี้ยอ่าก็แสดงว่ากลางคืนได้นอนไงได้นอนอ่าตั้งแต่มืดยันสว่างอ่าด้วยซ้ำอะไรออันเนี้ยย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่ามันก็มีมุกโบราณแบบ The Letter เข้ามาในความแบบเข้าใจพี่ไหมพี่เอรู้สึกแบบอโหแม่งเดาได้ขนาดนี้น่ากลัวนะเว้ยเพราะว่าคือเนื้อมันดูแล้วส่วนตัวพี่รู้สึกว่าพอมันมีขึ้นปมมันเรื่องแบบวันพิเศษ เออเออเออส่วนตัวนะปึ้งอย่าบอกนะว่าจะ1 2 3 4อย่างนี้แล้วก็จะมีการรีมายด์แบบนี้โดยที่แบบอย่างนี้ไม่ตื่นคือสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็แบบมีมันมีอะไรมาบางอย่างที่มันจะบอกมาแทนว่าวันนี้มันมาไม่ได้ใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นมาเลยอย่างที่จุกกี้บอกคือมันไม่ใช่แค่เรื่อง The Letter เรื่องเดียวนะมันมีอีกหลากสิ่งหลายเรื่องที่มันแบบว่าเฮ้ยทำไม เอามุกโบราณอย่างนี้มาเล่นวะอย่างเงี้ยเอาส่วนตัวนะอันนี้ขอพูดว่าเป็นส่วนตัวนะเพราะพี่รู้สึกว่าแบบคือพอมันปั้นแบบเนี้ยมันเลยกลายมาเป็นบอกเฮ้ยมันมาจากนิยายป่ะนะแล้วนิยายเรื่องนี้มันแต่งมานานแบบ30 ปีหรือยังนะเข้าใจพี่ป่ะอืเออมเพราะว่าหนึ่งอันนี้เป็นไม่รู้อันนี้มันเป็นนิคือไม่รู้ ยายแต่ไม่รู้ว่านิยายที่แต่งขึ้นมาโดยเฉพาะหรือว่าเป็นนิยายที่เขีเออยนมาเออก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่รู้ว่ามันแต่งมานานหรือยังโดยที่บริบทแบบเก่ายังเขายังแบบว่าอีวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้มันยังอืมเป็นแบบว่าอืมอืมคนพี่ตัวสูงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเข้าอ่าใจพี่ไหมอีคนอืมพี่ตัวอืม สูงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันยังมีแบบน่าจะน่าจะมาจากนิยายเพราะจำได้ว่าแฟนช่องบอกว่าอ่านนิใช่ยายมาแล้วใช่นู่นนี่มันมีนั่นอะไรอย่างนี้ที่พ่อลุงบอกมันไปแล้วไงมีนิมันมีว่ามันมีนิยายจริงยายแต่ลุงอะเพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นนิยายที่เขียนขึ้นมาโดยเฉนานพาะช่วงไหนหรือยังหรือทำมิ่งว่าไหน เป็นอ่านิยายที่เคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วอืมอืมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นนิยายมันก็จะมีผลอีกเนาะว่ามันแต่งเมื่อไหร่อย่างไรบริอืมบทอย่างใดอืมอืมในตอนนั้นแล้วก็เอามาปรับแปลงบทเป็นอย่างใดอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันมีเอาตรงๆนะมันมีมุกแบบ70 80 90อืมเขามาจนทำให้เรารู้สึกแบบ70เลยเหรอเอออย่างนั้นเลสวยจริงอย่างเงี้ยๆเหรอมันมีความแบบไอ้ห่าจริงกับอีกเหรอเนี่ยอันหนึ่งที่พี่ปอนที่พี่ปอนทักอะร่มอะที่พังอะถือไปโรงเรียนทำไม มัน นึกออกปะเอาไปซ่อมไงนึกออกเอาไปปะซ่อมไม่ใช่เอไปอทำงานไปเอทำงาอนไปสอถือร่มนเด็กอยู่พังแล้วๆถือร่มอะไรอย่างเงี้ย เพื่อไปพังๆไป เพื่อไปนำเสนอให้ดูว่าเพื่อการไปเล่าทำร่มเรื่องพังที่มาเนี่ยของร่นี่มนี่เนี่ยคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างจากสมัยเนี้ยที่นิยายมันจะเขียนแบบร้อยแบบเรื่องซีนาริโอแบบเท่ๆนกออกปะโดยที่แบบมันจะไม่มีการอย่างเงี้ยคือแบบว่าอยากได้อะไรคือนักเขียนอยากเห็นอะไรก็จะเอาอันนั้นไปแปะไว้เลยเข้าใจพี่ไหมอืมอืมอะไรอืมอย่างอ่เงี้ย าอยากเห็นว่าแบบว่าเนี่ยคือคุณครูถือร่มไปแล้วก็ไปนั่งแบบโหเนี่ยถ้าสมมติอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาคือเนี่ยวิธีการเล่าเรื่องอ่ะมันดูเป็นวิธีการเล่าเรื่องแบบซีรีส์วายเริ่มแรก
เล้าเป็ด ยุคเล้าเป็ดเออ ยุคเล้าเป็ด คือกลับไปก่อนเล้าเป็ดอีกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจพี่ไหมพี่เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันดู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 เป็นวรรณกรรมคลาสสิกที่มันสามารถแบบโอ้โหเล่าได้ตลอดกาลแต่วิธีการเล่าเรื่องคือโบราณเข้าใจพี่ปะ อืม อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าในซีนที่มันเป็นซีนดราม่าซึ้งๆเนี่ย ลองถอดซีนดิซีนไหนที่มันแม่งแบบโอ้โหเราหุยเอฟเฟกต์จังเลยไม่เคยเห็นมาก่อนรู้สึกไม่มีอ่ะเข้าใจพี่ไหมคืออีซีนเข้าใจอีซีนที่แบบว่ามาเปิดวิดีโออ่านอ่านโน้ตแล้วอืม น้ำตาท่วมเนี่ย มันควรจะเป็นซีนที่เรารู้สึกแบบโอ๊ย อืม เดอะเลคเทอร์ มัน น้ำตาเป็นบ้าเป็นบอ ใช่ ตา อืม แตกเหมือนสายเลือดไหลแทนน้ำตา ตอนที่ดูเรื่องนี้เข้าใจพี่ปะ เข้าใจเหมือนอย่างถ้าถ้าตามที่เข้าใจนะคือว่าเออเราดูเราเหมือนเราเพิ่งดูมาได้ไม่นานเท่าไหร่เรายังไม่ได้ผูกพันกับตัวละครขนาดนั้นเรายังไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังขนาดนั้นว่าเขารักกันมากขนาดนี้ได้ยังไง แล้วมานั่งอ่านอันนี้แล้วมันจะรู้สึกแบบนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้รู้สึกร่วมขนาดนั้น ก็จริงเดอะเลคเตอร์2 ชั่วโมงนี่ซีรีส์3 EPละ ไม่จูอะไรมัอน ย่างเงี้ย มันเหมือนอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ EP แรกๆก่อนๆแหละที่แบบว่าอยู่ๆมันก็สลับโหมดมาเป็นดราม่านึกออกไหมออืย่างตั้งแต่ ม EP 1แล้วที่ซันบอกเหมือนซันมันจะทำตัวร้ายที่ลุงบอกว่ามันไปยืนยกขยมบนเตียงให้ให้พบเมฆโกรธอ่ะอ่ามันบอกว่ามันจะทำทุกเหมือนจะทำเพื่ออยากจะออกจากบ้านอ่ะแล้วทำหน้ายิ้มร้ายออกมาเดินออกมาจากห้องอ่ะ แล้วอืมพอมาตัดมาอีกซีนหนึ่งปุ๊บเข้าดราม่าเฉยอะไรอย่างเงี้ยที่มาอืเขียนมอืมฝาผนังเสร็จแล้วปุ๊บดราม่าเลยคือมันมูดมันเขาเรียกอะไรมันมันไม่มีไดไม่เรียบมันไม่นามิกเนียนอ่ะมันไม่มันไม่มีไดนามีไดนามิกมิกอ่ะมันคอลลาจมาว่าอย่างนี้แล้วก็มาแปะกันอืแต่อีมพีที่แล้วลดนะส่วนตัวคิดว่าอีพีที่แล้วว่าลดแต่อีพีเนี้ยมันมีความรู้สึกอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีอะไรให้เรามี question ระหว่างทางมาเรื่อยๆมันเลยทำให้เราอะมัวแต่คิดว่าเอ๊ะมันไอ้นี้ได้ยังไงนะมันไอ้นั้นได้ยังไงนะพอมาถึงฉากที่แบบอย่างนี้แล้วเราไม่ปฏิปไม่อิน ต่อกันไปหรือเปล่าไม่อินคืออืซีนเนี้ยอีซีนแบบซีนเปิดวิดีโอแล้วแบบเปิดสมุดอ่านอ่ะมันควรจะแบบโอ้โหคือช่องเรามันก็คือแบบนักร้องนำเยอะอยู่นะอันนึกออกป่ะถูกนึกออกป่ะแต่ถูว่ามันไม่กได้เอฟเฟกต์อ่ะเข้าใจพี่ไหมอ่ะมันไม่ได้ในในระหว่างที่จะเงียบไปเป็นนั่งไถอืไถมเสิร์ชหาให้เลยก็อืคือมเปิดตัวนิยายเมื่อ29มกราคม2026สองอ๋อเหรอไม่2026เปิดเปิดตัวหมายถึงว่าเปิดตัวในคืองานหนังสืออะไรตอนนี้พอย่างงี้ปะยายามไปนั่งไม่รู้เสิร์ชแต่เพียงแต่ว่าคือกำลังพยายามหาให้อยู่ว่าแล้วตกลงจริงๆคือมันคือเมื่อไหร่ไม่มันเป็นของออริจินัลของ GMM ปะล่ะถ้าของออริจินัล GMM ออก็น่าจะริจินอลแต่งมาเพื่อซีรีส์เรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้เลยอ่ะอืมน่าจะก็คือประมามีโครงณนั้นนะว่าจะทำเรื่องนี้แล้วก็แต่งเออเพราะว่าเพเหมือนราะว่าหลายๆเรื่เท่าที่องเหมือนหลายๆเรื่องคือมันไม่มีสตอรี่ใดๆที่แบบโดยปกติถ้าหนังสือเราเสิร์ชปุ๊บมันก็จะมีตึ้งใครแต่งใครอะไรไปไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันไม่มีอะไรอืมเลยเนี่ยอืม มันอาจจะทำมาเซตมาเพื่อสำหรับโดยเฉพาะซีรีส์โดยเฉพาะก็ได้นะ EP อืนี้ทั้งมหมดที่ลุงชอบซีนล่มตกเอออ๋อโป๊ะแตกอะเหรอซีนอืมโป๊ะแตกซีนนั้นที่ที่ทำให้เรารู้สึกร่วมได้ ร่วม ซีได้อย่างนนั้นคือจริงจังร่วมได้อย่างว้าวจริงกันเนี่ยอย่างงี้ใช่โตไหมโตเอโตอแบบ โต แต่อัน Amazing อื่นมันสอย่างงี้วิงไปหมดเลยมันอืดูแล้วม แบบอะไรก็ไม่รู้ว่ามันซีนสวิงขึ้นนั้นคือสวิงลงแบบอะไรก็ไม่รู้แปะซ้ายแปะขวาแปะไปมันทำให้เราแปะมาเห็นว่าคือต่างคนก็ต่างรู้สึกใช่อืไหมล่ะมอะไรอย่างเงี้ยคนหนึ่งก็ห่วงไปรับอีกคนหนึ่งก็รอดูว่าผู้ชายจะมาลองรับหรือเปล่าดูว่าผู้ชายเงี้ยจะมารับฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย เออสวยมากลองใจผู้ชายอย่างนี้ ถูก มาวันหนึ่งเขาแล้วสำไม่มาขึ้นมาเร็จด้วยนะ เหงือกแห้งเลยหน้าแห้ง ลูกฉันมีเชิงจ้ะแล้วประลูกฉันมีเด็นคือเชิงผู้ชายก็ยอมรับด้วยจ้ะเเออออ
ไม่ใช่ไม่ แบบ แต่ ว่า ผู้ คิด ชาย ไป แอบ เอง งอนนิด ฝ่าย นึง เดี นะ ยว ผู้ อะไร ชาย อ แอย่าง บง เงี้ อย นนิดนึงนะ อันเนี้ย คือเรา มันเนี้ยมันเลยมีข้อที่มันทำให้มีข้อเปรียบเทียบ อืม ที่ชัดเจนว่าเนี่ยซีนเล็กๆเนี่ยซีนแค่เนี้ยทั้งที่รู้อยู่แล้วนะถ้าล่มตกลงมา เอ เนี่ยเราจะรู้สึก อ ยังไง แต่ว่าเรารู้สึกว่าว้ายนึกออกปะ อืม แต่อีซีนที่มันแบบว่าชวนดราม่าน้ำตาแตกเงี้ยมันแบบ จริง ถึง เพราะว่าอย่างของอีพีที่แล้วอะแค่คำว่าเช็ดตัวคำเดียวอะ อื โอ้โห ม น้ำตาซึมเลยนะเอาจริง อืม มันดู ไม่ ไม่ ต้อง กระ ถึง ชั กั บบ มีฉากขนาดแบบข แล้ว นาด แล้ว นี้ เนี่ยแล้วเนี่ยมันไม่ต้องถึงกับมีฉากขนาดนี้ หมายความว่ามันไม่ต้องปั้นซีนขนาดนี้ถูกไหม ใช่ เออ ใช่ พอ ใช่ มันปั้นซีนขนาดนี้เอาวิธีเริ่มปั้นเราก็รู้แล้วเนี่ยมึงตั้งหม้อแล้ว พอมึงตั้งหม้อปุ๊บกูเลยแบบโอ้โหหรอมึงต้องตั้งหม้อขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ย คำเปรียบเทียบรู้อายุ เออ ตั้งหม้อ เออแบบอย่างงี้นึกออกป่ะ แบ เพราะ บ ฉะนั้นพี่ ใหม่เชีย เนี่ยแหละพี่ถึงบอกไงว่ามันไปเซเวนตี้จริง ๆ เอกเพราะว่ามันมาแบบ ใช่ นี้ เพราะมันมาจนรู้สึกว่าหูกว่าจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างมันต้องตั้งหม้อขนาดนี้เลยเหรอวะมันต้องปั้นซีนขนาดนี้เหรอวะเรื่องวิธีการปั้นซีนอ่ะพี่รู้สึกว่าเราไม่เห็นมานานแล้วกับผลงานของภาพดีหรือ GMM นะเอาตรงๆ มันไม่ได้ต้องแบบปั้นซีนอะแล้วมันมาแบบ เอาตร จะ ง มาเอง ๆมันจะไหลแบบด้วยไดนามิกของบทด้วยไดนามิกของการแสดงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่พอมันคือแบบตั้งหม้อขนาดโอ้โหว้าวอย่างนี้เลยอะมันดูแล้วแบบหรอมันเดอะโกสขนาดนี้เลยใช่ไหมอะไรเงี้ย เอาตรงๆอันนี้พี่วิวตรงๆเพราะว่าพี่รู้สึกว่าแบบแล้วกับอีกอันเดียวที่มันแบบตัดกันนิดเดียวเลยคือเรื่องแบบล่มหล่น เห็นปะคือนี่ก็ปั้นซีนนะนี่คือปั้นซีนนะ ถู แต่มั ก นเป็นวิธีการปั้นซีนแบบ เข้าใจได้ เข้าใจได้ว่ามันต้องการ represent อะไร เออ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึก แบบ ว่า แนบเนียนอ่ะ พี่ปอนเนาะมัน จริง ปั้น มันมาแบบ เอะอะแบบปึ๊กกระเป๋าล่วงล้มหล่นแล้วแบบเลิกลาก ว้าย อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มาแบบ อ่ะ โป๊ะ มี ค่ะ นึกออก อย่า มาง เงี้ย กระเป๋าก็ไม่ได้แบบว่ากระเป๋าใบเล็กนะ แต่ที่ทำให้ร่ม เอ มันหล่น อ ได้ แต่ร่มมันหล่นอ่ะ แล้วคือเราเข้าใจได้ ใช่ มีเพลงช้าดึงภาพสโลว์ตรงแบบว่า ปฏิทินที่มันเป็นซันกับโซล่าแล้วก็มี P&S แล้วก็แปะไว้ คือ100 บาทเดียวกูรู้ว่าวันสำคัญกูรู้ค่ะ อ้าวเหรอ พอเป็นวันสำคัญปุ๊บใช่ไหมล่ะใช่แล้วมันก็ใช่อ่ะนึกออกปะก็จะคือเราไม่ได้บอกว่าเราเก่งแล้วเดาซีนไม่ใช่เราแค่เสียดายว่า เฮ้ย อย่าให้เราเดาถูกเลยเพราะถ้าเราถูกปุ๊บอะอันเนี้ย70 80 90เข้าใจพี่ป่ะไม่ได้อยากเดาถูกเลยด้วยประการทั้งปวงพูดตามตรง แต่พอมันเห็นตั้งหม้อมาแบบนี้ปุ๊บโอ้ยอบหลังกันแน่นอน อืม P&S นี่ไม่ใช่เพอร์ซันต้าใช่ไหม โอ้เมก อั กับ นนี้ โซ ก็ไม่ ล่า รู้สิ ค่ะ นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจริง ถ้าเพอร์ซานต้าเนี่ยจะอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ ที่เพิร์ดไม่ ๆโอ้ เอา เพ อะ อ ไร ร์ซัน อีกแล้ว เพอร์ซันต้าก็นี่ไงฮะเวอร์ชันเหรออ้อนหน่อยปอบหน่อยงั้นเพอร์ซันต้า เออ โหล มันอีซีนนั้นก็เขิน อีซีนนั้นซีนเล็กๆนั้นก็เขิน อันนั้นน่ะน่ารักอันนั้นคือแบบ นั่ ว่าน น่ารักมาก จริง จริง แต่ อัน ต นั้น อ เห็ น น ไม่ ด้วย แค่แบบคว้าแขนมาคว้าแขนมามับเดียวเลยว่าโอ๊ยแบบ เนาะ เนี่ย เค เอาต มี รง ดี ๆนะเอาแบบเนี้ยนะคือเอาตรงๆมันเรารู้แหละว่าซีนนี้มันซีนเซอร์วิสเนาะมันขาย อืม แบบนั้นนี่นู่นแต่พอดีซีนเซอร์วิสเนี่ยมันเป็นไดนามิกที่มันต่อเนื่อง ถูก มัน ใช่ มาจาก1 2 3 4แบบนี้มันมีเงื่อนไขที่มันสามารถทำให้เห็นได้ว่าเรื่องราวแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้จริง อืม ขอพูดอีกครั้งนะ ไม่จำเป็นต้องสมเหตุสมผลนะไม่ใช่ มันไม่จำเป็นต้องสมจริง มันไม่มี อืม ความจำเป็นต้องสมจริง เพราะในเรื่องมันไม่ได้มีความแบบอะไรมันต้องสมจริงอะไรขนาดนั้นแฟนซีก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ชุดผอสดชื่นอาจจะแบบไม่ต้องเรียกออกไหมนี่คือมันไม่ต้องสมจริง มันไม่ต้องสมจริง แต่มันต้องสมเหตุสมผล อืม เพราะว่าถ้าถ้ามันไม่สมเหตุสมผลนะเราเชื่อในความเป็นตัวละครนั้นยากนะ ใช่ อืม ประมาณนี้ละกันของพี่ ๆแต่อันนี้ที่ชอบ ผม การ ชอบ ที่จะเป็นควีนบีก็ อันนี้หนูน่าตบ หมด มากค่ะหนูลูก อันนี้หนูพูดเลยหนูน่าตบตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วค่ะหนูลูก เยเอลซ่าเยเอลซ่า
เดี๋ยว EP ที่แล้ว เนี่ย EP ที่แล้วทำอย่างนี้กูนึกว่าขอความช่วยเหลือ เปล่าค่ะ ว่า เรียกเพื่อน เรียก มาเป็น ปู สาววายกูงง อย่าเอลซ่าฉัน เราก็นึก จำชื่อ ว่า เธอ เฮ้ย นะอ เด็ ย่าก เอ ขอ ล ความ ซ่า ช่วยเหลือเด็กขอความช่วย เอ เหลือ อ เปล่าค่ะอ๋อชอบอันหนึ่ง ฉัน ชอบอันหนึ่ง จำชื่ ช อ อบ เธ สื่ อ อ ได้ การ ละ สอนหนึ่งอันที่อุตส่าห์ทำมาแล้วมันน่ารักมา เอก อ่ะ ้ยสื่อการสอนน่ารัก สื่อการสอนที่แบบว่า อ๋ ให้ อ ซัน สื่อการ ดู สอน แล้วที่แบบว่า อ๋อ ตอนแรก เป็น เลยอ่ะ เป็นมนุษย์ต่างโลกอะเหรอ เอ เอ อ อ คือมันด้วยความเป็นคุณครูโซล่าจริงๆนะที่แบบทำได้เวอร์ชันเท่าเนี้ย อืม จริง เอ จริง อ คือแบบอัน ก็ นี้ คื เห็ อน จะ เห็น รับ เป็น มื ค อ วาม เด็กอะเนาะคือมัน เป็น มัน ควา ต้ ม อง คุณ รู้ ค เน รู เจอร์ อ่ะ เด็กอะ เออ อันเนี้ยน่ารักดี แล้วก็เซนส์ของความเป็นครูจริงๆ เพราะถ้าย้อนไปมันก็จะประมาณนี้แหละครูที่แบบว่าเข้าใจเด็กทุกสิ่ง อื ครูพร้อมที่จะ ม แบบเข้าใจเลยว่าเด็กแค่นี้ต้องทำแบบนี้เพื่อ draw attention ไว้ได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ได้จริง รักเด็กอะ เล็กๆน้อย เนาะ ๆ เออ คนที่รักเด็กจริงๆอะเนี่ย จริง มีจิตวิญญาณความเป็นครูไง คือคุณ อื ครูพกเมฆก็ ม ได้เจ ไม่ อ เห เด็ มื ก อน เป็น ครู ไง พก ล่ะ เม กระแด ฆ กหัว มีจิตวิญญาณความเป็นแฟนเพื่อก็ตามแฟ อน ย่าง มาเป็น เดี ค ย รู ว เออ อย่างเดียว ดู งงมาก อ่ะ ทีนี้มันป แล้ ม วณ ที ตอ นี้ น อีก นี้ ปม ก็ ห เหลื นึ่ อง ป เนาะ ม ปมแม่ของครูพกเมฆ ใช่ คือณตอนนี้มันเหลือ2มันเหลื อ ออี ย่าก ง เอา ท จี ่ ริงๆตอนจะ ตอ ต้ น อง เนี้ยที่เรา มี เห็ ต่ น อก็คือมีเกี่ยวกับร่ม ผลใดๆกับเพลง ร่ม อื ก็ ม น่าจะเรื่องนั้นไง มันเป็นร่ม ไม่ ที่เขา น่า ใช้กลางด้วยกันไง ที่ทำให้เขาเป็นแฟ อื น ม กัน อะไรอย่างเงี้ย หรอ มันมีความ แต่ รู้สึก อี ว่า เรื่อง 2 เพลอย่างง เนี้ย อ มันเชื่อมต่อกันอะ อีเรื่องเพลงอะไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไปทริกเกอร์กับ ไอ้ทิกเกอร์ โซล่าได้ ตั้งแต่ที่ยังเป็นโซล่าอยู่ตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ยุคสมัยเรียนเห็นปะ อ๋อ เออ เพราะ ไม่ เพล ตอง นแรก เนี้ ที่ ย คิ เพ ด ลง ว่า เนี้ยเขาแต่ ร่ ง ม มาตั้งแต่สมัยนู้นไง ตอนแรกที่คิดว่าร่มเกี่ยวข้องเพราะว่ามันมีฉากหนึ่งที่อยู่นั่นแล้วก็มีเสียงฟ้าร้องขึ้นมา แล้วก็ฉันก็นึกว่า เฮ้ย ไปทริกเกอร์อะไรเปล่าวะ? ลุงนึกได้แล้วซีนนั้นว่าทำไมถึงมีเสียงฟ้าร้อง พอเขาบอกว่าขอให้โซล่ากลับมาเลยนะเพี้ยงคือเหมือนคำสาบานปะ เปรี้ยงฟ้าผ่าเลยไม่รับอะไรอย่างเงี้ยปะประมาณนั้นปะเขาต้องการ ไม แบ่ บ รู นั้นใช่ไหม ้ อีซี ห น รือ ที่ ว่า เรา กำ ทั ลั ก ง ว่า จะ ทำไม ย้อน ทำไม อดี ฟ้า ต ผ่า นี่แหละ ทำไมอยู่ๆฟ้าผ่าที่เราทักกันอะ เออ ๆ ตอนแร อัน ก นี้ ฉัน ค นึ ื ก อ ว่า ม มั าน เป็ น นั่ง ทริก คิ เก ด อ มา ร์ นั่ง สัก ตี อย่า ควา ง ม หรือว่าเป็นเพราะว่า อันนี้เปรี้ยงคือส ใ วรรค์ ด ไม่รั ๆ บ คือ ไง เอ อะไร า อย่า เอา ง จ งี้ ริงๆ คือกูไม่เก็ตมุกค่ะ ใช่ อันนั้นน่ะไม่เก็ต อันนั้นไม่เก็ตจริง เป็นหน้าที่ของชาวช่อง ไป ถูก สืบ ค่ะ เสาะมาสิ ถูก ว่า ต้องค่ะ คุณคิดอย่างเราหรือเปล่า สืบ เอ เสาะมาสิ หรือ อ ว่าเธอรู้อะไร ฉั มาน เล่าให้ ง เราฟัง ง หน่อย ฉันไม่รู้ ฉันโง่ อื ฉัน ม ไม่ เอ เข้า อ ใจ ใช่ แล้วก็เรื่องเพลงใด ๆ เดี๋ยวต้องมาสืบกันต่ออีกว่าจะยังไง ถูกต้อง วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเธอเนาะ เพราะว่า ได้ จ้ะ ค่าเล่าเรียนเราหมดแล้ว เราต้องอาศัยค่าเล่าเรียนจากเธอ ค่าเน็ตหมดไหม ค่าเน็ตหมด แรงมา ค่าเล่าก เรียนหมดแล้ว มันไม่สามารถเข้าห้องเรียนนี้ได้ ไปตามคุณครูพบเมฆไม่ได้ ไปตามหาแบบคุณครูโซล่าไม่ทันนะ อันนี้ก็สามารถอำนวยอวยให้พวกเราได้กับทางช่องทางนี้นะจ๊ะ อะไรนะ ดูอ่ะ เอาไว้ชัดๆ พูด อำน ให้ ว ดี ยอวยเงิน อ เอ ว อ ย อ่า ลุงอย่า เสียง หู ไม ไม่ ค์มัน ดี ไม่ หยุ ค่อย ด ดี อ๋อ โอเค อ๋อ ฮัลโหล เท็จ สามารถอำนวยอวยเงินได้ให้กับพวกเราทางช่องทางนี้นะคะก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันกับพวกเราในคอนเทนต์อื่นๆ ในคลิปหน้าจ้ะสำหรับวันนี้พวกเรา4 คนต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณมากไปกว่านั้นคือ JMM TV นะครับ แล้วก็ทุกคนที่มีส่วนภาพดีมีสุขด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานนักแสดงของเรื่องรักครูเท่าโลกเลย Love You teacher Love You Teacher ถูกแล้ว Love You Teacher โอเคจ้ะ Love You Teacher ตายแล้วนึกว่าผิด เลิฟอยู่ไว้ Love You ว่ะ นอกจากจะโอนค่า เขาเรียกอะไรนะ ซัพพอร์ตค่าเทอมและซัพพอร์ตค่าหมอรักษา ด้ พี่ ว ปอย นด้วยนะ เพราะว่า Love You พี่เพิร์ด พอ เอ้า พรุ่งนี้ต้องไปหาหมอแล้ว แรงมาก จริงก็จริงตามนั้น ถ้างั้นขอตัวไปหาหมอกันนะจ๊ะไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ สวัสดี ส ค วัส รั ดีครับ นี่ก็ บ บาย